ก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้ก็ผมจะมาโชว์บิลของผมตอนที่ผมเล่นสายอาชีพนินจาในเกม Killing Floor 3นะครับเห็นมีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าเอ๊ะสายอาชีพนินจาเนี่ยผมเล่นอาวุธอะไรบ้างแล้วก็บิลสกิลบิลอาวุธจัดยังไงนะครับก็คลิปนี้ผมจะมาอธิบายบิลนินจาที่ผมเล่นโอเคนะครับก็มาเริ่มในส่วนของอาวุธก่อนนะฮะ เริ่มต้นที่ส่วนของคีย์บาร์ก่อนนะคีย์บาร์จะเน้นไปทางในส่วนของตอนต้นเกมนะครับใช้ตอนต้นเกมพวกฟันเคลียร์ผีตัวเล็กดาบปกตินะก็หลักๆที่ผมใช้ตอนที่อยู่หน้าล็อบบี้นะครับเลือกอาวุธนะก็แนะนำเซตนี้เลยมันก็จะได้บัตเจ็ตที่คุ้มสุดแล้วเพราะว่าบัตเจ็ตในหน้าล็อบบี้เนี่ยมันประมาณ 3,000 มั้ง3,000สำหรับดิจาเวล30ก็ของแต่งหลักๆนะที่ผมใช้ก็จะเป็น Infinable Venom นะครับเน้นทำสถานะ Infinable นะครับแล้วก็เน้น Bonus Ability ทำดาเมจเมเลแรงขึ้นนะครับแล้วก็แบดดาเมจแรงขึ้นนะครับแล้วก็อินฟอนกิฟนะก็คือจะเน้นไปทางสตัมเบิลแล้วก็ดาเมจแล้วก็บัฟโบนัสอ b บิลิตี้นะเหมือนเดิมฮะเพิ่ม 2.5% เมเลดาเมจแล้วก็ 20%แบดดาเมจนะสำหรับโบนัสอ b บิลิตี้ส่วนใบมีดนะครับใบมีดใช้เซเลตเอชก็คือเป็นใบมีดที่จะเน้นไปทางบิดดิ้งนะครับแล้วก็เพิ่มดาเมจเข้าไปนะแต่ว่าลดบอสสเตมินานะฮะซึ่งก็จะใช้เฮฟวี่การ์ดทดแทนใบมีดตะกี้นะครับที่จะเพิ่มบอสเตมินาหลักๆนะก็ให้มันบาลานซ์กันนะทำเพิ่มดาเมจแล้วก็สตัมเบิลไปด้วยนะครับโบนัสอ b บิลิตี้ก็เน้นไปทางเซตไทม์เมเลนะครับดาเมจตอนช่วงเวลาเซตไทม์ตอนที่ใช้อาวุธเมเลหรือว่าตอนแบดเนี่ยแรงขึ้น 20%นะส่วนใบมีดอันนี้ผมลืมบอกเลยก็ช่วงเซตไทม์กันใช่เหมือนกันนะก็สแต็กเป็น 40%นะแล้วก็ในส่วนของเพอร์โมนะฮะเพอร์โมก็ใช้บาลานซ์นะครับจริงๆใช้อย่างอื่นก็ได้นะแต่ว่าที่ผมใช้บาลานซ์เพอร์โมเพราะว่ามันจะได้เพียงพอกับบัตเจ็ตตอนเริ่มเกมนะครับเพราะว่าถ้าใช้อย่างอื่นเนี่ยมันจะแพงนะแล้วมันจะบัตเจ็ตไม่พอนะถ้าใช้แคนแคทเพอร์โมนี่มันก็จะพอดีนะแต่ว่าเมื่อเพิ่มแค่ดาเมจน้อยนิดนะซึ่งผมว่าใช้บาลานซ์เพอร์โมเนี่ยมันได้บัฟดีกว่านะเพิ่มทั้งแฮนดิ้งเพิ่มทั้งบล็อกสเตมินานะฮะแล้วก็ฟันไวขึ้นนิดหน่อยก็นี่คือดาบปกติตอนที่เราเลือกตอนต้นเกมนะฮะเราใช้ตามนี้ทีนี้ผมจะแบ่งดาบคิบะไว้อีกเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตสลับฟันไวนะในเว็บเดอะฮอดซึ่งเว็บเดอะฮอดก็คือเว็บตอนช่วงเว็บ2ที่มันจะมีแต่พวกฝูงคอร์ดกับตัวสเคกนะก็เน้นไปทางฟันไวนะครับก็หลักๆก็เน้นไปทางไลท์เวทนะก็คือเน้นไปทางฟันไวล้วนนะครับไลท์เวทกิฟนะแล้วก็เออไลท์เวทเบดด้วยนะฟันไวล้วนครับเพราะว่าเว็บเดอะฮอดนี่คือผีเกิดไวแล้วพวกตัวคอร์ดเนี่ยพวกกิกกี้เยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นฟันไวจะดีกว่านะครับแล้วก็คือเน้นฟันไวหมดเลยนะครับทั้ง attack speed ฟันไวบล็อกสติมนิดหน่อยนะครับบาลานซ์เหมือนเดิมเน้น attack speed นะก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับในส่วนของอูคิบะนะครับคิบะคือใช้ต้นเกมนะฮะส่วนไฮไลท์ละนะครับก็คงไม่พ้นคาตานะคู่ดาบคู่ผมจะแยกเป็น2เซตด้วยกันนะครับก็เป็นเซตสำหรับเวฟบอสนะแล้วก็เซตสำหรับที่ใช้ตลอดทั้งเกมเลยนะเอาที่ใช้ตลอดทั้งเกมก่อนนะก็จะเน้นไปทางคือต่างกันแค่โบนัส ability ฮะ2เซตนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนมาดูของแต่งที่ใช้ตลอดทั้งเวฟนะครับก็เน้นไปทาง Infinable เหมือนเดิม Infinable ถามว่าใช้มันดีนะครับเพราะว่าทำให้ผีมันสโลแล้วก็ตีเราเบาลงนะครับแล้วละ ability ก็เหมือนเดิมฮะเพิ่ม 2.5% melee damage แล้วก็bad damage ทำ damage แรงขึ้น 20%ก็เหมือนเดิมสำหรับ bonus ability นะแล้วก็ pedigree เน้นไปทาง boss stamina ล้วนครับผมboss stamina แล้วก็เพิ่ม knockdown นะเพิ่ม echo ด้วยนะครับจริงๆ echo ก็ไม่ได้แย่นะทำให้ผีมันสนใจมาตีเราแทนนะครับซึ่งก็จะกันไม่ให้เพื่อนโดนตีด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็เราจะได้แบบเพลลี่ได้คล่องตัวเพลลี่ได้แม่นนะครับเพราะว่าถ้าผีไปสนใจเพื่อนเนี่ยตอนที่ผีตีเนี่ยแล้วเราพยายามไปเพลลี่ช่วยเพื่อนเนี่ยมันอาจจะเพลลี่ได้ไม่ตรงจังหวะนะเพราะฉะนั้น echo คือไม่ได้แย่นะแถมเพิ่ม block power ด้วยแล้วก็ใช้ temperate base นะ temperate base ก็เน้นไปทางเพิ่ม boss stamina ก็ damage นะแถม echo มาด้วยนะครับแล้วก็ vulnerability ใช้ melee bad damage ในช่วงเวลา time เนี่ยแรงขึ้น 20%เหมือนเดิมก็คือเน้นไปทาง damage melee ล้วนเลยนะแล้วก็ heavy guard เน้น boss stamina ล้วนเลยข้อห้ามสำคัญนะครับสำหรับใครที่เล่นสายอาชีพนินจาสายเพลลี่เน้นไปทาง boss stamina ทั้งหมดเลยนะแล้วก็boss strength ด้วยนะ box power เน้นเลยนะเพราะว่าถ้า box power หรือว่า box stamina น้อยเนี่ยคุณจะบล็อกการโจมตีท่าแรงจากพวกสเกลเฟนเผายากมากคือแทบเพลลี่ไม่ได้รวมถึงบอสด้วยนะหรือถ้าไม่ใช่ box power กับ box stamina บวกเข้ามาเนี่ยคือเพลลี่บอสแทบจะไม่ได้เลยนะสำหรับการเล่น Hell on Earthแล้วก็ใช้แคนนะครับคือเน้นดาเมจล้วนฮะอันนี้จริงๆพอมอคุณจะใช้พอมออื่นก็ได้นะแต่ผมจะเน้นไปทางดาเมจมากกว่านะซึ่งถ้าแนะนำสุดก็ชาร์จพอมอเน้นช็อคให้มันแรงขึ้นนะแล้วก็แฮนดิ้งให้มันแบบหยิบดาบได้ไวขึ้นจะดีกว่านะแต่ว่าผมไม่ทันดาเมจฮะ
สาวกดาเมจสายนี้แล้วก็จะแยกอีกสำหรับเว็บบอสนะดิฟบิวคือเหมือนกันเลยเพียงแต่โบนัสอับิลิตี้เนี่ยจะต่างกันนะครับตรงที่ผมจะได้ไปทางดาเมจบอสแล้วก็ดาเมจฟอร์มบอสอิสดิวนะครับก็คือทำให้บอสเนี่ยตีเราเบาลงก็คือเน้นไปทางแบบบิวบอสโดยเฉพาะนะครับตอนดาเมจแรงใส่บอสแรงขึ้น 5% แค่อันเดียวแล้วก็รีดิว 10% นะก็ใส่ 5% บอสรีดิวต่อของแต่งส่วนเฮฟวี่การ์ดก็ค่ากันนิดนึงนะสำหรับให้มันดาเมจแรงขึ้นนิดหน่อยนะในช่วงเวลาสตาร์มก็ใส่ไป 20%ส่วนแคนก็ใช้ 2.5% มอเมเลดาเมจแล้วก็ 20% สำหรับการทำดาเมจแบบแบดแรงขึ้นนั่นคือบิลตอนช่วงเว็บบอสซึ่งจริงๆไอ้บิลสำหรับเว็บบอสเนี่ยผมจะใช้ตอนที่เล่นแบบมัลติเพลเยอร์นะครับเพราะว่าคือเล่นโซโล่เนี่ยบอสมันตีไม่ค่อยแรงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเล่นแบบมัลติเพลเยอร์6คนเงี้ยเฮลเอิร์ธคือบอสมันตีแรงมากๆนะผมเลยต้องทำบิลเซตดาบคู่แยกไว้เพราะว่าภาคนี้คือสเกลของผู้เล่นเฮลเอิร์ธเนี่ยยิ่งคนเยอะดาเมจผียิ่งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นผมเลยแยกไว้นะครับสำหรับตอนใช้ช่วงเว็บบอสโดยเฉพาะนะก็ตามนี้นะฮะสำหรับเซตดาบคาตานาคู่นะแล้วก็อาวุธชิ้นเอกอีกหนึ่งชิ้นที่ผมใช้นะครับก็คือซองแฝดนะซองแฝดก็จริงๆซองแฝดคือแต่งเต็มเลยก็ได้แบบ4รูจะได้แบบแรงๆสะใจนะครับแต่ว่าผมจะแนะนำให้คุณแยกทำลูกซองแฝดแบบ2รูเผื่อไว้ด้วยนะครับเน้นไปทางยิงไวด้วยนะก็หลักก็ใช้เซตนี้ฮะใช้แฟชเชตลาวนะครับแฟชเชตลาวก็ทำดาเมจแบบคัตดาเมจนะซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับสกิลที่ผมใช้ด้วยนะครับก็ในส่วนของสกิลที่ผมจะอธิบายต่อจากนี้นะแล้วก็เอ็กซ์เทนบาเรลนะครับที่ผมใช้เอ็กซ์เทนบาเรลก็แต่งให้มันดีขึ้นแต่งให้มันดีเฉยจริงๆไม่ต้องใส่ extend barrel ก็ได้ฮะเห็นไหมฮะมันลด handling ลดด้วยซึ่งผมว่าถ้าคุณเล่นปืนซองแฝดกับนินจาเนี่ยผมแนะนำให้คุณใส่ค่า handling ให้มันเยอะจะดีสุดนะแต่นี่ผมแต่งให้มันแบบว่าเพิ่มราคาหน่อยนะแล้วก็เพิ่มให้มันมี bonus ability มาสักนิดนึงก็ยังดีนะก็ถ้าจะใส่ก็ใส่ extend barrel นะ2ลูกก็พอแล้วครับจริงๆแล้วก็ใส่ reflex sight นะครับ reflex sight ก็ช่วยเรื่องของการ handling นะครับก็คือให้มันปืนมันเล็งไวแล้วก็หยิบอาวุธไวขึ้นนะแล้วก็ใช้ probability 1.5% chance นะครับที่จะมีโอกาสติด 150% damage นะก็2แฝดก็ใช้ reflex sight reflex sight จะได้ยิงไวนะครับแล้วก็อลูมิเนียมอลลอยนะครับสำหรับ eternal คือเน้นไปทางเพิ่ม handling ล้วนๆจริงๆ2แฝดถ้าคุณไม่ได้เล่น engineer ผมว่าใช้แค่2รูก็พอแล้ว4รูเอาไว้แบบ end game จริงหรือว่าตังคุณแบบเหลือๆกว่าได้ใช้คือตอนช่วงมันเร็วสุดก็เว็บ3เว็บ3ถ้าคุณเก็บตังค์ได้ไวนะต่อมาในส่วนของสกิลที่ผมใช้สำหรับการเล่นบิลดาบคู่กับลูกซองแฝดนะก็จะตามนี้เลยนะครับเอาแบบสกิลหลักก่อนสกิลหลักที่ผมใช้ก็สกิลเวล8นะลอริงไทเกอร์นะครับสกิลนี้ก็เมื่อคุณทำการโจมตีอาวุธเมเลด้วยแบบ heavy attack หรือว่าชาร์จตีจะแรงขึ้น 20% แล้วก็ดาเมจชนิดคัตดาเมจนะสำหรับอาวุธยิงหรืออาวุธปานะครับจะแรงขึ้นอีก 20% เมื่อคุณทำการเล็งเพราะฉะนั้นมันจะไปสอดคล้องกับที่ผมแต่งบิลซองแฝดใส่reflex sight นะครับเพราะว่า reflex sight มันจะช่วยให้เล็งปืนไวเพราะฉะนั้นสกิลนี้คุณต้องเล็งด้วยตอนที่คุณปาพวกอาวุธดาวกระจายหรือว่าอาวุธชนิดคัตดาเมจคุณต้องเล็งด้วยถึงจะมีผลถ้าไม่เล็งสกิลนี้ก็ไม่มีผลนะครับต้องเล็งด้วยแล้วก็สกิลเลเวล26นะครับ F and Flow นะครับ F and Flow ก็เน้นไปทางอาวุธยิงหรืออาวุธปาโดยเฉพาะนะฮะสำหรับสกิลนี้ก็2สกิลหลักนะครับที่ผมใช้ Story Ninja คู่กับ2แฝดนะครับก็ตามนี้เลยนอกเหนือจากนี้นะคุณจะเล่นสกิลอะไรก็ได้นะครับแต่หลักๆที่ผมใช้ก็สกิลก็คงจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับเป็นเน้นไปทางแบบเพิ่มเกาะอะไรพวกนี้นะครับคือบิลสกิลที่ผมเล่นก็จะตามนี้นะฮะและผมแนะนำให้คุณลองเล่นบิลนี้ดูด้วยสนุกมากมีหมอไหมมีหมออยู่เว็บแรกก็ตึงเลยฮะแต่ว่าเรามีผู้เล่นจากทางPlayStation ด้วยเกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะคือเล่นข้ามแพลตฟอร์มดีได้ดีมากซื้อปืนหมอก่อนเลยก็ลืมเปิดทูหมดกันเพราะว่ากล่องเกาะได้ใช้แน่นอนนะดูโซมเหมือนจะได้ใครแต่ก็ไม่แน่ฮะเปิดไว้ก่อนเอาชัวร์
ไอ้ด่านนี้มีกล่องก่ออยู่ประมาณน่าจะ3แล้วก็4จุดอ่ะก็เยอะอยู่นะซื้อปืนหมอซื้อก่อให้เต็มนะตังค์ให้หมอเว็บแรกเราอีโคก่อนนะแต่ซื้อเกราะม่วงให้เต็มระเบิดด้วยแค่ดาบที่บาทแต่งเต็มเหลือก็เหลือแล้วถ้าแต่งเต็มก็ใช้ได้แล้วอันนี้เพื่อน Everybody done shopping? Hope Bing. so. Pinged it for you. This way, follow the ping. Can't say this happened tonight. โอ้ไม่ต้องไปเชื่อครับ My try, my try. เนี่ยสถานบดีเยียสเคให้ได้ A little ฟันประมาณ bit more. 2-3 ทีที่หัวเยียกล่องหัวแตกร่วงนี่นะอัพเต็มเนี่ย Status update. 25% of Zeds eliminated. เอาคอมโดนลงไปแล้ว We're on a roll. 25% down. คงไม่ได้หรอผมว่าชุบไม่ได้แน่เลย Catch you later. Push has come to shove. โอ้แต่ขบวนผมชุบไม่ได้ขบวนหมอร่วงไม่หมอโดนอิสคิว I am terribly sorry. พอนั่นผมชุบไม่ได้แน่นอนนะคอมมานโดอยู่ไกลเกิน Wave update. Halfway there. Buster, on time. ด็อกเกอร์มันดีเลย์หน่อยตอนแพรี่ดีเลย์มาก On point. Keep it tight. Right, that's enough. กูติดแล้วกูติดศพติดพอดตัวคาน They've done a real number of that. เ
ต้นเวฟก็ตึงเลยฮะมีหมอคนเดียวโอเคมีคนมาแบกอยู่คนหนึ่งชาร์ปโพเวนซี่เต็มอยู่ต้องคุม2 ทางให้ได้นะตอนนี้ต้องพาเพื่อนอยู่ใกล้จุดแคมป์ด้วยตะกี้เพื่อนแยกฮะทุบคนหนึ่งล้มคนหนึ่งไกลๆก็ ยากหน่อยก็ตั้ง A goodbye, I'd say. ให้ชาร์ปตั้งให้หมอหลักๆเลย No more yak from you. เปิดซิปไลน์ตรงนี้ด้วยเผื่อขับขัด Ready, set, zip. มีกล่องเกาะไหมนี่กล่องเกาะจุดหนึ่ง Let's get suited and booted. 30 seconds, team. Location marked. Still surprised by how messy it always is. Shut up.เว็บ 3เราได้อาวุธไวมาก Get well soon. โอ้ยหมอล้ม Might be able to assist you. โอเคเฮ้ยจะเผาหลังปะโอสเช็คหลังตัวหนึ่งน่าจะตรงในใครดูสูงมาเนี่ยรัวๆเคเบียแท็กบ่อยอ่ะเป็นนินจาเนี่ยกล่อง8ยัดหน้าอกอีกดอกนึงโอเคจะต้องในใครเนี่ยถ้าต้องออก I know that I can just spread this one. เนี่ยพวก Chuck it out. จะเข้ากันหลังปะ Careful. It's just
ขึ้นไม่ได้เพื่อนอยู่ไกลมากนะ No more. เพราะว่าผมกำลังหาอยู่ว่าสต็อกเกอร์อยู่ไหนวะ เอาจริงเล่นจานี่ลำบากตัวสต็อกเกอร์เหมือนกันนะเพราะว่ามันมองยากมากยิ่งด่านนี้ด้วยเฮ้ยหมอยเดี๋ยวโอ้โหโดน SQ โอ้ชิตAll right. Give yourself ตึ a ง break. ครับซองแฝด เอา2 รูก่อนเดี๋ยวเว็บ5นะ4 รูเลย Give me a โอเค top up. ฟูลเกียร์แล้วฮะเปลี่ยนปืนฮิวเป็นแบบฮิวทักทีเพื่อให้เลือดเด้งไวตั้งให้คอมมานโดตั้งให้หมอตั้งให้เอจิเนียร์เปิดประตูนี้เลยแล้วกันแดกแน่นอนฮะดูทรงดู Got the turret online. เกาะ Suit up, you lot. Bosty's found some armor. กดวับThis way. Follow the ping. Pinged it. That's Don't pretty say fun to I've be never there. done nothing for you. Here. เกมนี้มันจะยากตรงที่แบบเพื่อนแยกกันนี่แหละฮะไม่ใช่อะไร โอเคล้มช่วยไปได้ครับ อยู่ห่างเกินหรือช่วยได้ปะอยากช่วยอ่ะเรียบร้อยอยู่นี่แหละตอนนี้นินจาแนะนำให้เหลือชาร์จทุกอย่างไว้สัก1 ทุกนะเผื่อขับขันจะใช้หมดยิ่งเว็บนี้สเลนเยอะด้วยน่าได้ใช้แน่นอนขับขันสเลนเยอะ
เอาซองแฝดยิงจุดอ่อนแม่งเลยแล้วเอาเทคดาวมันจะได้ระเบิดด้วยเอามาเกียร์ผีตัวสเลนกี้ก็ไม่เป็นไรอะรัว I'm really earning my money now. หลังเฟซเท้าเข้ามา I prefer instrumental. ต้องดูหลังเพื่อนด้วยตัวนี้เพราะตัวนี้ตัวใหญ่มันมาเกมหนึ่งไว้ซ้ายเราเคลียร์ตอนนี้ Honey, fucking hard. ไซเลนอย่างเยอะเลยนี่มันดงไซเลนเคลียร์ก่อนเคลียร์ได้แล้วหลังนั่นเหรอ A nice bleach solution on get of my effect. เอ๊ะ Trap. แต่2 รูก็ดาเมจมันจะเบาฮะแต่4 รูก็ได้ยิงช้าหน่อยเพราะว่าในแต่เรื่องเร่งในแต่ตอนแบบตอนที่โหลดอีกก็ช้าแต่ว่าดาเมจแรงนะดาเมจไปก่อนแต่ระหว่างเว็บส่วนใหญ่ซองแฟดไม่ค่อยได้ใช้ฮะจะใช้ยามที่แบบว่ามันอยู่จังหวะที่มันเขาเรียกแบบจังหวะมันคอมโบพอดีอะอย่างเช่นตะกี้อะตอนที่สเก็กมันติดช็อคไฟฟ้าอยู่ผมก็เอาซองแฟดยิงแขนมันอะแล้วก็เทคดาวน์ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นมากกว่าฮะแล้วหลักคือเป็นดาบคู่มากกว่าเอาตังค์ให้เพื่อนลืมโอเคฟูเกียร์มาแล้วแล้วก็เผื่อตังค์ไว้ให้ตัวเองบ้างนะฮะอยากให้เพื่อนหมดเผื่อตอนที่เราไคบ้าง ตอนที่กระสุนหมด Knives are very underrated. Sorry, but you forced my hand here. โอเค Did you all get what you needed? กดเห็นเดินใกล้ด้วยเว็บนี้ Well, it was fun while it lasted. มันจริงๆอีกคนนึงยังโอ้บูเกนโอเคเนี่ยได้อยู่
แล้วก็เศษซองแฝดเราใช้ตอนที่เฟสเทาทุบพื้นด้วยนะพอเฟสเทาทุบพื้นมันจะมีดาเมจใช่ไหมก็ซองแฝดยัดไปเลยจริงบุคคลฟันสะท้ายมันตายก่อนแล้วค่อยเช็คดาวแต่ว่าสักหน่อยร่วงก็ตอนที่ผีมันทำดาวดาเมจอะยกมีขึ้นมากันได้นะอย่างเช่นตอนที่แค่เท้าทุกพื้นอะไรเงี้ยแต่เหมือนโดนดันนะเดี๋ยวต้องเล่นขายแล้วกันวันนี้ผมก็ดันไม่ไหวเหมือนกันคนเดียวต้องออกหายหมดแล้วกระสุนเซเลนคิดหายหมดเลยแบบไปเห็นเลยอยู่ใกล้ดีก่อนช้อปปิ้ง140 ตัวจริงอะไรจริงสองแฝดไปรอเลยแค่เท้าหลังได้ยินเสียงโอเคได้ได้อยู่เกมนี้หมดโอ้ยโดนดันเนี่ยทีเพื่อนที่ฝั่งชุบไปตรงนี้ตัวใหญ่เยอะมากสวย
สวยสวย Let's get to work. สวยมาก Well, no one can deny it. We can grind out a result when the occasion demands. Syringes here. Who needs a jab? เว็บบอลแล้วตักเยอะมากเลย We'll find. Thanks. พอแล้วเนี่ย ก็เล่นนินจาดาเมจมันจะได้ไม่เยอะถ้าใส่อื่นเท่าไหร่นะแล้วถ้าเป็นใส่อื่นนั้นน่าจะดาเมจทะลุไปแล้วนะแต่นี่นินจาคือผมเน้นเทคดาวน์ด้วยไงเทคดาวน์ไป19 ตัวเทคดาวน์มันไม่ได้ดาเมจเยอะนะแต่เทคดาวน์เพื่อเอาไว้เอาตัวรอดด้วยในใส่นินจาเวลาโดนผีลุมล้อมนี่อิมเพลเลอร์โดนเนิร์ฟได้อยู่มั้งได้อยู่ต้องได้เยอะตัวกันห้องมีคนล้มแล้วกองแปดยัดหน้าเอาดาเมจมีเพื่อนชุบไหมนี่มีเพื่อนชุบอีกโอ้โดนตามศพด้วยโอ้ยกำลังเข้านะเพื่อนไม่เห็นนะเฟส 2ยังพอง่ายหน่อยถ้ามันไม่ยิงไม่ตายนะตบนี้เรื่อย Specialist in critical condition. Act fast. เป็นทางพอดีเลงครับจุดอ่อนตุ้มล่วง เอาปืนปราบบอสโดยเฉพาะเฮ้ยมานี่ On time. สวย First class work. Truly. We're going above and beyond when we needed it most. ถือว่าเป็นแมตช์ที่ตึงนะฮะแมตช์ที่ตึงใช้ได้นี่ก็คือบิวนินจาที่ผมเล่นนะจริงๆ
เมื่อก่อนซองแฝดผมใช้เยอะแต่ก่อนซองแฝดผมใช้บ่อยกว่านี้นะฮะแต่ทีนี้ก็ใช้น้อยลงเพราะว่ามันหลายอย่างนะผีมันลุมล้อมแล้วก็จังหวะการใช้ซองแฝดก็ไม่ได้เยอะด้วยล้าน4ดาเมจฮะ execution ไป19เกือบทุกสกอร์บอร์ดนะฮะ headshot เงินเราได้หมอฮิวด้วยนะฮะหมอฮิวดีมากขอให้หมอเวล15แล้วเดินผ่านคอนโซลฮิวดีมากฮะก็จริงๆครับผม